คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังกำลังประสบปัญหาเรื่องการมีบุตรยากอยู่หรือเปล่าครับถ้าคำตอบคือใช่หรือคนใกล้ตัวของคุณกำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังครับในยุคปัจจุบันปัญหาภาวะมีบุตรยากหรือ infertility กลายเป็นวาระระดับโลกที่คู่รักหลายล้านคู่ต้องเผชิญบางคู่พยายามมานานหลายเดือนบางคู่พยายามมานับ10 ปีทำทุกวิถีทางตรวจสุขภาพก็แล้วปรึกษาแพทย์ก็แล้วแต่ก็ยังถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มภาวะมีบุตรยากโดยไม่ทราบสาเหตุหรือ unexplained infertility วันนี้ผมอยากพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวที่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไปในการไขปริศนาเรื่องนี้ครับซึ่งเนื้อหาหลักๆของเราในวันนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากสารคดีเรื่อง The Plastic Detox จากช่อง Netflix ครับผมขอแนะนำให้คุณผู้ฟังลองไปรับชมสารคดีเรื่องนี้ดูนะครับรับรองว่าเปิดโลกและเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตประจำวันของคุณไปตลอดกาลแน่นอนแต่ก่อนที่เราจะลงลึกกันผมต้องขอแจ้งเตือนไว้ก่อนว่าพอดแคสต์ในเอพิโซดนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของสารคดีนะครับใครที่อยากรู้ก่อนไปดูหรือดูมาแล้วอยากมาเจาะลึกงานวิจัยกันต่อตามผมมาได้เลยครับในสารคดี The Plastic Detox ได้มีการนำเสนอประเด็นที่ชวนตะลึงเกี่ยวกับการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกและสารเคมีในพลาสติกที่แฝงตัวอยู่ในทุกอนูของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นในน้ำดื่มเสื้อผ้าไปจนถึงอวัยวะภายในร่างกายของเราแต่จุดที่น่าสนใจและสร้างแรงสั่นสะเทือนที่สุดคือการปรากฏตัวของดร.ชานาสวอนนักระบาดวิทยาผู้ทำการศึกษาและติดตามเรื่องผลกระทบของสารเคมีต่อระบบสืบพันธุ์มนุษย์มาอย่างยาวนานครับดร.สวอนได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าในช่วง50 ปีที่ผ่านมาจำนวนอสุจิหรือสเปิร์มคาวน์ของผู้ชายทั่วโลกลดลงไปแล้วมากกว่า 50% และแนวโน้มการลดลงนี้กำลังเร่งตัวขึ้นเรื่อยๆซึ่งสาเหตุนั้นไม่สามารถอธิบายได้ด้วยพันธุกรรมแต่มันเชื่อมโยงอย่างเหนียวแน่นกับสารเคมีที่ใช้ในการผลิตพลาสติกที่เราสัมผัสอยู่ทุกวันเพื่อพิสูจน์สมมุติฐานนี้ในสารคดีได้มีการทดลองที่น่าสนใจมากครับโดยนำคู่รักหลายคู่ที่กำลังประสบปัญหามีบุตรยากโดยไม่ทราบสาเหตุมาเข้าร่วมโปรเจกต์เริ่มต้นด้วยการตรวจวัดระดับสารเคมีปนเปื้อนในปัสสาวะและตรวจคุณภาพอสุจิของฝ่ายชายสิ่งที่พบคือผู้ชายในกลุ่มทดลองมีคุณภาพอสุจิและจำนวนอสุจิที่เคลื่อนที่ได้หรือ total motile count อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานหรือเข้าข่ายผู้มีภาวะมีบุตรยากขณะเดียวกันทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงต่างก็มีระดับสารเคมีพลาสติกตกค้างในร่างกายในระดับที่สูงลิ่วครับหลังจากนั้นดร.สุวรรณได้ให้คู่รักเหล่านี้ทำการ detox พลาสติกหรือ plastic detox เป็นเวลา3 เดือนเต็มทำไมต้อง3 เดือนเพราะกระบวนการสร้างอสุจิรอบใหม่ของผู้ชายต้องใช้เวลาประมาณ70 วันครับการทดลองนี้ให้คู่รักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขนาดใหญ่เช่นเลิกใช้กล่องพลาสติกใส่อาหารและเปลี่ยนมาใช้แก้วสแตนเลสหรือไม้ไผ่แทนหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายที่มีส่วนผสมของน้ำหอมสังเคราะห์หันมาใส่เสื้อผ้าที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาติ 100% หลีกเลี่ยงการทานอาหารนอกบ้านรวมทั้งการหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบเสร็จรับเงินผลการทดลองออกมาน่าทึ่งมากครับเมื่อครบกำหนดระดับสารเคมีอันตรายอย่างบิสฟีโนเอและพาทาเลตในปัสสาวะของคู่รักลดลงอย่างหวบหาบจนเกือบจะถึงระดับที่ตรวจไม่พบหรือ non-detectable และที่น่ายินดีที่สุดคือผู้ชาย5 ใน 6 คนมีคุณภาพอสุจิดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดในหลายมิติยกตัวอย่างเช่นผู้เข้าร่วมทดลองท่านหนึ่งมีจำนวนอสุจิเพิ่มขึ้นจากระดับที่ต่ำกว่า40กระโดดขึ้นไปถึง77ซึ่งกลับมาอยู่ในเกณฑ์ของผู้มีภาวะเจริญพันธุ์ปกติเลยทีเดียวครับและผลลัพธ์ที่งดงามที่สุดคือมีคู่รักในรายการที่สามารถตั้งครรภ์ได้สำเร็จหลังจากรอคอยมาอย่างยาวนานครับทีนี้เรามาเจาะลึกในมุมมองทางวิทยาศาสตร์กันบ้างว่าเจ้าสารเคมีพวกนี้มันเข้าไปทำลายความสามารถในการสืบพันธุ์ของเราได้อย่างไรข้อมูลจากการค้นคว้าเพิ่มเติมระบุว่าสารเคมีกลุ่มนี้ถูกเรียกรวมๆว่าสารรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อหรือ endocrine disrupting chemicals สารเหล่านี้เปรียบเสมือนแฮกเกอร์ที่เข้าไปแทรกแซงและป่วนระบบฮอร์โมนซึ่งเป็นโมเลกุลส่งสัญญาณตามธรรมชาติในร่างกายของเราโดยมีตัวร้ายหลักๆอยู่2 กลุ่มคือ 1. พาทาเลตส์พาทาเลตส์คือสารที่เติมลงไปเพื่อให้พลาสติกมีความอ่อนนุ่มยืดหยุ่นนอกจากนี้ยังถูกนำไปใช้ในวงการเครื่องสำอางสเปรย์ฉีดผมและผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำหอมสังเคราะห์เพื่อให้กลิ่นติดทนนานครับ
งานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Human Reproduction เมื่อปี 2015 โดยคณะของดร. Swan เองได้ทำการศึกษาผลกระทบของสารพาทาเลตในหญิงตั้งครรภ์ไตรมาสแรกงานวิจัยพบข้อสรุปที่น่ากังวลว่าทารกเพศชายที่คลอดจากมารดาที่มีระดับสารเมตาโบไลต์ของ DEHP ซึ่งเป็นสารในกลุ่มพาทาเลตในปัสสาวะสูงจะมีสัดส่วนของระยะห่างระหว่างอวัยวะเพศกับทวารหนักที่สั้นลงอย่างมีนัยสำคัญครับระยะ AGD ที่สั้นลงนี้เป็นตัวชี้วัดทางชีวภาพที่สะท้อนว่าทารกเพศชายได้รับฮอร์โมนแอนโดรเจนหรือฮอร์โมนเพศชายลดลงระหว่างพัฒนาการในครรภ์มารดาซึ่งในวงการวิทยาศาสตร์เรียกอาการความผิดปกตินี้ว่าพาทาเลตซินโดรมที่จะส่งผลต่อความสมบูรณ์ของอวัยวะเพศชายและอาจจะนำไปสู่ปัญหาการผลิตอสุจิที่ลดลงในอนาคตเมื่อเด็กคนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ครับ 2. บิสฟีนอลโดยเฉพาะ BPAตรงข้ามกับพาทาเลตสารกลุ่มบิสฟีนอลถูกใช้เพื่อทำให้พลาสติกมีความแข็งทนทานรูปทรงมักพบในขวดน้ำดื่มขวดนมเด็กบรรจุภัณฑ์อาหารรวมทั้งกระดาษใบเสร็จรับเงินแบบเทอร์มัลสารกลุ่มนี้ไม่ได้ทำร้ายแค่ผู้ชายนะครับแต่ยังส่งผลร้ายแรงต่อระบบเจริญพันธุ์ของผู้หญิงด้วยอ้างอิงจากงานวิจัยทบทวนวรรณกรรมล่าสุดที่ตีพิมพ์ในปี 2024 ในวารสาร Human Reproduction Update ได้รวบรวมข้อมูลจากการศึกษาถึง 107 ชิ้นเพื่อดูผลกระทบของ BPA และสารทดแทนที่มักโฆษณาว่าปลอดภัยเช่น BPS BPF หรือ BPAF ต่อสุขภาพของเซลล์ไข่หรือโอโอไซต์ผลการศึกษาพบว่าสารกลุ่มบิสฟีนอลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวออริจินอลอย่าง BPA หรือตัวทดแทนล้วนสร้างความเสียหายต่อเซลล์ไข่ในระดับที่น่าตกใจการทดลองในสัตว์พบว่าสารเหล่านี้ทำให้จำนวนฟอลลิคิลในรังไข่ลดลงขัดขวางความสามารถในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสของเซลล์ไข่ทำให้รูปร่างของเซลล์ไข่ผิดปกติและที่ร้ายแรงที่สุดคือทำให้การจัดเรียงตัวของโครโมโซมและสายใยสปินเดิลหรือไมโอติกสปินเดิลผิดเพี้ยนซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความผิดปกติทางพันธุกรรมยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลจากการศึกษาทางคลินิกในมนุษย์ Human Observational Studies กว่าครึ่งชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจนว่าผู้หญิงที่เข้ารับการรักษาภาวะมีบุตรยากด้วยการทำเด็กหลอดแก้ว IVF หากมีระดับ BPA ในปัสสาวะสูงจะมีแนวโน้มที่จะมีปริมาณ follicle antral follicle count และปริมาณเซลล์ไข่ที่เก็บได้ลดลงและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืองานวิจัยพบว่าความเสียหายเหล่านี้เกิดขึ้นได้แม้ในระดับการรับสัมผัสสารเคมีที่อยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ความปลอดภัย NOAEL ที่หน่วยงานรัฐอย่าง FDA กำหนดไว้เสียอีกครับอย่างไรก็ตามในแวดวงวิทยาศาสตร์ก็ยังคงมีการถกเถียงและตรวจสอบข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อความครบถ้วนของข้อมูลผมขอยกงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ตีพิมพ์ในวารสาร Andrology ปี 2023 โดยซิปริยานีและคณะงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยแบบทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบ Systematic Review ที่ต้องการตรวจสอบว่าวิกฤตสเปิร์มลดลง 50% ที่เคยถูกรายงานไว้ในอดีตนั้นปัจจุบันยังคงมีแนวโน้มดิ่งลงอีกหรือไม่ผลปรากฏว่าเมื่อโฟกัสไปที่ข้อมูลในช่วง2ทศวรรษหลังสุดปี 2000 ถึง 2020 ในสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศในยุโรปตะวันตกนักวิจัยกลับพบว่าไม่มีแนวโน้มการลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติของจำนวนและความเข้มข้นของอสุจิในภาพรวมช่วงเวลาดังกล่าวครับถึงแม้สถิติในระดับมหาภาคช่วง 20 ปีหลังอาจจะดูนิ่งขึ้นและไม่ได้ดิ่งลงเหวแบบที่กังวลกันแต่งานวิจัยชิ้นนี้ก็ยังคงยอมรับและเน้นย้ำว่าปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมสารรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อ EDCs สารกำจัดศัตรูพืชรวมถึงพลาสติกและ BPA ยังคงเป็นตัวการสำคัญที่บ่อนทำลายการทำงานของระบบสืบพันธุ์ชายและสามารถอธิบายปัญหาคุณภาพอสุจิที่ย่ำแย่ในผู้ชายหลายๆกลุ่มได้อย่างชัดเจนครับดังนั้นไม่ว่าเทรนด์สถิติโลกจะออกมาเป็นอย่างไรการปกป้องตัวเองจากสารเคมีเหล่านี้ก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นขั้นสูงสุดครับคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าเรื่องพลาสติกเป็นเรื่องใหญ่และน่ากลัวเหลือเกินเราจะหลีกเลี่ยงได้อย่างไรในเมื่อมันอยู่ทุกที่ข้อมูลจากการค้นคว้านำมาซึ่งคำแนะนำที่ยอดเยี่ยมและสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงครับเพื่อลดสิ่งที่เราเรียกว่าการสะสมในร่างกาย body burden แม้เราจะตัดพลาสติกออกไป 100% ไม่ได้แต่เราจัดการให้มันอยู่ในระดับที่ร่างกายรับมือไหวได้ครับดังนี้ครับ 1. หมวดอาหารและเครื่องดื่มจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดครับพลาสติกจะคายสารเคมีออกมาได้ง่ายที่สุดเมื่อโดนความร้อนครับดังนั้นกฎข้อแรกคือห้ามนำภาชนะพลาสติกเข้าไมโครเวฟเด็ดขาดครับไม่ว่าเขาจะเคลมว่าเข้าได้ก็ตามครับ
ให้เปลี่ยนมาใช้วัสดุจำพวกแก้วสแตนเลสหรือเซรามิกในการอุ่นและบรรจุอาหารแทนพยายามหลีกเลี่ยงการใส่อาหารร้อนจัดลงในถุงพลาสติกโดยตรงและอีกหนึ่งแหล่งหลบซ่อนตัวของ BPA คืออาหารกระป๋องครับเพราะสารเคลือบผิวภายในกระป๋องส่วนใหญ่มักมีสารกลุ่มบิสฟีนอลแฝงอยู่ครับการหันมาบริโภคอาหารสดอาหารทำเองหรืออาหารที่บรรจุในขวดแก้วจะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้มหาศาลเลยครับ 2. หมวดผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลและความงามเวลาเราซื้อแชมพูสบู่โลชั่นหรือเครื่องสำอางให้พลิกดูหลังฉลากครับหากมีคำว่า fragrance หรือพาฟังลอยๆอยู่ให้ระวังไว้เลยครับเพราะนี่คือช่องโหว่ทางอุตสาหกรรมที่ผู้ผลิตมักจะซ่อนสารพาทาเลตไว้เพื่อให้กลิ่นของผลิตภัณฑ์นั้นติดทนทานทางที่ดีควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ระบุชัดเจนว่า phthalate free paraben free หรือ fragrance free ปราศจากน้ำหอมสังเคราะห์หรือเลือกแบรนด์ที่ใช้กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติแทนครับ 3. หมวดพฤติกรรมในชีวิตประจำวันคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่ากระดาษใบเสร็จรับเงินหรือสลิปตามร้านสะดวกซื้อที่เราจับกันอยู่ทุกวันเนี่ยคือแหล่งสะสมของ BPA ชั้นดีวิธีจัดการคือลดการรับใบเสร็จกระดาษหันไปใช้ e-receipt แทนแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องจับให้รีบล้างมือด้วยสบู่ทันทีครับและมีข้อควรระวังตัวโตคือห้ามใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือหลังจับใบเสร็จทันทีเด็ดขาดครับเพราะแอลกอฮอล์จะไปเปิดรูขุมขนบนผิวหนังทำให้ร่างกายดูดซึม BPA เข้าสู่กระแสเลือดได้มากกว่าปกติถึง100เท่าเลยทีเดียวครับนอกจากนี้สารเคมีจากพลาสติกและเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเรามักจะแตกตัวและปะปนกลายเป็นฝุ่นละอองครับการดูดฝุ่นและถูบ้านเป็นประจำจะช่วยเคลียร์สารพิษเหล่านี้ออกจากระบบทางเดินหายใจของเราได้ครับและที่สำคัญสารกลุ่ม EDC เหล่านี้ไม่ได้ทำร้ายแค่ระบบสืบพันธุ์นะครับแต่เมื่อมันป่วนระบบฮอร์โมนมันยังส่งผลกระทบชิ่งไปถึงระบบภูมิคุ้มกันและมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองอีกด้วยครับเห็นไหมครับว่าวิกฤตพลาสติกไม่ใช่แค่เรื่องของเต่าทะเลที่กินหลอดพลาสติกอีกต่อไปแล้วแต่มันคือเรื่องของตัวเราและอนาคตของครอบครัวเราโดยตรงครับหากคุณผู้ฟังหรือคนใกล้ตัวกำลังต่อสู้กับปัญหาภาวะมีบุตรยากลองนำแนวทางการดีท็อกซ์พลาสติกนี้ไปปรับใช้ดูนะครับเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆอย่างการเปลี่ยนกล่องข้าวก่อนก็ได้ไม่แน่ว่าจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้อาจจะสร้างปาฏิหาริย์ให้ครอบครัวของคุณเหมือนกับในสารคดีก็ได้ครับสำหรับวันนี้เวลาของพอดแคสต์หมดแล้วฝากแชร์เอพิโซดนี้ให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าดูแลสุขภาพแล้วอย่าลืมบอกลาพลาสติกกันนะครับสวัสดีครับ